ที่ร้านขายขนมหรือขายอะไรคะเนี่ยขายหลายอย่างเลยนะครับรวมถึงเจ้าของร้านหล่อๆด้วยครับในแม่จ๋าบอกว่าวันนี้จะนัดเชฟขนมหวานให้หนูไงไม่เห็นมาเลยขอโทษนะครับผมมาสัมภาษณ์งานที่นัดเอาไว้อะครับตำแหน่งเชฟขนมหวานเราชอบนายนะไม่ได้เจอกันตั้ง10 กว่าปีแต่ผมมีความสามารถพิเศษที่จะดึงดูดทุกคนให้มาชอบผมไม่แน่นะคุณอาจจะหลงเสน่ห์ผมจนงงหัวไม่ขึ้นก็ได้นะผมชื่อกระทิงผมเป็นนักมวยมาตั้งแต่ม.ต้นได้โปรดรับผมเป็นศิษย์ด้วยเถอะครับผมจะยอมทำทุกอย่างที่เชฟบอกต่อให้ผมต้องเสียตัวให้เชฟผมก็ยอมผมเป็นบริการส่วนตัวของนายน้อยปุณครับนายน้อยครับนายน้อยครับไม่ไหวครับประตูแข็งแกร่งเกินไปครับเฉียบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านสวิตเดย์นะครับถ่ายรูปเช็คอินกับผมคนนี้สามารถกินฟรีได้ตลอดวันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแฟนกันกินฟรีตลอดไปครับอ๋อไม่เป็นไรค่ะเชฟผมให้อีกไม่เกิน3 เดือนนะเจ๊งชัวร์มีเจ้าของร้านแบบเนี้ยงั้นชิมสิครับกูไม่กินของหวานนะถ้าบอสไม่ชอบกินขนมหวานเนี่ยแล้วมาเปิดร้านขนมทำไมล่ะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องความวุ่นวายชุลมุนน่ารักที่เกิดขึ้นในร้านขนมแห่งหนึ่งนะครับโดยที่ร้านขนมแห่งนี้ชื่อว่าร้านสวีทเดย์แล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครที่ต่างที่มาที่ไปกัน4ตัวนะครับแต่ละคนก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันนะครับเมื่อเขาเหล่านี้มารวมกันที่ร้านนี้ก็เกิดเป็นเรื่องราววุ่นวายน่ารักขึ้นมูดแอนโทนของเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ตัวคาแรคเตอร์เนี่ยจะมีความการ์ตูนเป็นคอมเมดี้จากเนื้อเรื่องคอมเมดี้จากคาแรคเตอร์ทั้ง4ตัวเนี่ยจะมีความคอมเมดี้อยู่ในตัวเองอยู่แล้วผมลีฐานัทครับในเรื่องเบเกอร์บอยก็รับบทเป็นปุณครับปุณเป็นลูกชายของอภิมหาเศรษฐีครับที่มีปมตั้งแต่เด็กแต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็นคนห่วงใยคนนะแต่ไม่ได้แสดงออกชัดเจนว่าห่วงใยมากก็จะเป็นคนเหมือนปากแข็งหน่อยแล้วก็เป็นคนขี้เก๊กสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านสวิตเดย์นะครับถ่ายรูปเช็คอินกับผมคนนี้สามารถกินฟรีได้ตลอดวันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแฟนกันกินฟรีตลอดไปครับอ๋อไม่เป็นไรค่ะสวัสดีครับผมสิงโตปรัชญาเรืองโรจน์ครับผมรับบทเป็นเชฟเวียครับคาแรคเตอร์ของเชฟเวียเหรอครับผมก็จะมีความเป็นเชฟมีความเป็นโปรเฟชชั่นอลเป็นพาติเซียที่แบบเก่งกาจมีความสามารถในด้านการทำขนมเป็นที่ยอมรับนะครับผมไม้ตายของเชฟเวียเนี่ยน่าจะเป็นเวลาเชฟเวียยิ้มครับผมจะเป็นช่วงจังหวะที่ทุกคนไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายเนี่ยจะต้องหลงเสน่ห์เสมอพี่ภูกระทิงอะไรเงี้ยจะเรียกเชฟเวียว่าเทพขนมหวานเพราะว่าพอได้กินขนมหวานของเชฟเวียแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าแบบโอ้ยปลื้มฉันชอบมากเชฟเวียทำขนมอร่อยมากอะไรแบบนี้ทุกอย่างเป๊ะหมดแต่ผมมีความสามารถพิเศษที่จะดึงดูดทุกคนให้มาชอบผมปื้มปริมนะครับในเรื่องเบเกอร์บอยรับบทเป็นกระทิงครับผมกระทิงก็เป็นนักมวยคนหนึ่งครับที่มีความหลงใหลนี่ว่าเขาหลงใหลในขนมหวานคาแรคเตอร์จะมีความโผงผางจะมีความขี้หงุดหงิดนิดนึงพูดจาห้วนๆชนหน่อยอะไรเงี้ยครับเชฟผมให้อีกไม่เกิน3 เดือนนะเจ๊งชัวร์มีเจ้าของร้านแบบเนี้ยสวัสดีครับเฟย ภัทรเอกแสงกุลครับรับบทเป็นหมีภูครับหมีภูจะเป็นตัวละครที่เซอร์เรียลนิดนึงครับจะไม่ค่อยคนเท่าไหร่จะเป็นการ์ตูนค่อนข้างมากมีความพลังงานสูงครับพลังเยอะ energy เยอะเป็นคนเซนซิทีฟภายนอกดูแข็งแกร่งแต่ว่าคือดูลุคจะดูโหดดูอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเป็นคนอ่อนแอข้างในเป็นผู้ชายตัวเล็กข้างนอกดูเป็นผู้ชายแข็งแกร่งประมาณนั้นผมเป็นบริการส่วนตัวของนายน้อยปุณครับนายน้อยครับนายน้อยครับไม่ไหวครับประตูแข็งแกร่งเกินไปครับ ความน่าสนใจของเรื่องนี้นะครับมันก็อยู่ที่คอนเซปต์ของเรื่องนี้แหละครับที่มันเกิดในร้านขนมเพราะฉะนั้นในแต่ละตอนเนี่ยเราก็จะมีขนมนะครับที่เป็นตัวชูเรื่องว่าในตอนนี้ขนมชิ้นนี้จะนำพาเรื่องราวให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างและนอกจากนั้นก็จะมีเส้นความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคนแล้วไอ้ขนมเนี้ยจะสะท้อนปัญหาในแต่ละตอนได้อย่างไรเนี่ยครับคือ
จุดสำคัญที่อยากให้ลองโฟกัสกันดู เรื่องนี้จริงๆจุดเด่นมันคือคาแรคเตอร์ของตัวละครทั้ง 4 ตัวในที่อยู่ในร้าน Sweet Day นี่เนาะตอนที่อ่านบทและพัฒนาบทอะเราค่อนข้างมีภาพนักแสดงเหล่านี้อยู่ในหัวอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เห็นสตอรี่ของมันอะคือแต่ละตัวมันมีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นมากเลยอะทั้งตัวเชฟเองซึ่งรับบทโดยสิงโตคือนี่เป็นตัวละครตัวแรกที่เราเห็นภาพนี้เลยว่าบทนี้ฮะเหมาะกับน้องสิงโตมากเพราะเราเคยเห็นสิงโตถ่ายปฏิทินที่อยู่ในชุดเชฟแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะมากเลยอ่ะกับบทนี้ก็เลยลองส่งบทนี้ให้น้องอ่านดูแล้วก็ลองเรียกมาพูดคุยกันปรากฏว่าน้องก็สนใจเพราะว่าบทนี้น้องเองต้องไปเวิร์กช็อปแล้วก็เรียนทำขนมจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่สิงโตสนใจอยู่แล้วอะครับก็เลยเป็นที่มาของตัวละครตัวแรกเนาะความที่เขาได้ฉายาว่าเป็นเทพขนมหวานไม่ว่าใครกินขนมของเขาเนี่ยก็คือจะชอบหมดเลยกินแล้วรู้สึกว่าตกอยู่ในภวังค์และหลงรักแล้วก็เชื่อว่าถ้าคนดูได้ดูขนมของเชฟเวียเนี่ยก็น่าจะหลงรักเชฟเวียเหมือนกันค่ะบทบาทเชฟเวียคือจริงๆสิงโตต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำกันบ้านเยอะมากอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการมาขายเราก่อนด้วยแต่จริงๆแล้วสิงโตบอกตลอดว่าสิงโตทำไม่ค่อยเป็นนะคะแต่พอได้จับและได้ทำจริงๆอ่ะเหมือนคนเป็นจริงๆเหมือนขนาดเราดูเองแล้วรู้สึกว่าสอนน้องไปเรียนแค่ไม่กี่ครั้งแล้วน้องทำได้จริงๆเชฟเวียทำขนมอร่อยมากทำอาหารเก่งมากแต่สิงโตทำอะไรไม่เป็นเลยครับจริงๆเป็นหนึ่งเรื่องที่สิงไม่เข้าใจมากๆเลยคือทำไมสิงถึงได้รับบทเป็นคนที่ทำอาหารเก่งทุกเรื่องสกิลเพิ่มเติมที่ต้องไปเรียนนะคะก็มีอย่างแรกแน่นอนก็คือต้องทำขนมก็จะเป็นสิงโตกับปื้มที่ต้องไปเรียนนะคะเราได้ไปเรียนกับเชฟเลยเชฟมืออาชีพคือเชฟแม็กไปเรียนตั้งแต่พื้นฐานการจับมีดการจับอุปกรณ์ทุกอย่างเราก็เลยต้องให้น้องได้เรียนรู้ตรงนั้นพอไปเรียนวันแรกเนี่ยเจ้าสิงโตเนี่ยบอกเลยว่ามีพรสวรรค์มากพอเริ่มทำปุ๊บบีบครีมอะไรเงี้ยบีบครีมสวยมากอันนี้ต้องถามเชฟสวยจริงๆเป็นมือหยิบขึ้นมามือจะลอยแต่จะลอยให้หน้าอ้อมนิดนึงตัวลีเองเนี่ยเราไม่เคยเห็นลีในบทที่คอมเมดี้อ่ะบทที่คอมเมดี้ขนาดนี้แล้วเรารู้จักตัวจริงน้องแล้วรู้จักว่าจริงๆแล้วลีอ่ะมีมูดคอมเมดี้ที่คนอื่นยังไม่เคยเห็นมีความตลกที่คนอื่นยังไม่เคยได้รู้จักน้องก็เลยคิดว่าบทนี้เป็นบทที่ท้าทายลีมากก็พอส่งให้ลีอ่านลีก็ใช้เวลาคิดแป๊บนึงแล้วก็โอเคพอเห็นภาพตัวเองแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยลีก็เลยตกลงรับเล่นเรื่องนี้ต้องบอกว่าลีสามารถเป็นปุณในแบบของเขาได้ต้องบอกงี้เวลาคุยกับลีก็จะบอกว่าปกติที่ผมเล่นเนี่ยผมก็จะไม่ได้เล่นด้านคอมเมดี้เยอะตอนทำกันบ้านตอนแรกๆค่ะตอนเวิร์กช็อปก็มีการได้คุยกันว่าพี่อยากได้คอมเมดี้ขนาดไหนอยากได้ลงลึกประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยไปปรับให้ตัวเจ้าปุณเนี่ยเป็นในแบบของเขาคือก็ไม่ได้แบบว่าตลกจนเกินไปก็ยังมีความเป็นไฮโซนะยังมีความขี้เล่นในแบบของลีซึ่งจริงๆแล้วพอดูไปดูมาตัวจริงของลีเลยกับปุณก็มีความใกล้เคียงกันสูงมากคาแรคเตอร์ปุณกับลีนี่เหมือนหรือต่างกันตรงไหนบ้างต่างกันเยอะมากนะคนอาจจะคิดว่าผมเล่นเป็นตัวเองก็อย่างปุณเนี่ยเขาเป็นอภิมหาเศรษฐีที่รวยมากใช่ไหมเขาก็จะมีความแบบใช้จ่ายอะไรแบบไม่ได้สนใจหรือว่าคนบางทีมันจะดูไม่แคร์อะไรเลยสักเท่าไหร่แล้วตัวผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์ทุกอย่างมากรวมถึงค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่าการอยู่ๆที่บอกว่าจะซื้อร้านนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็ไกลตัวผมแต่มันก็มีสิ่งที่เหมือนนะคือตัวผมเองกับตัวปุณก็คือพยายามแสดงออกเป็นคนสนุกสนานต่อหน้าทุกคนตลอดเวลาเหมือนกันครับแจกครับเอาได้เลยใช่ไหมแต่ถ้าอยากได้เนี่ยถ่ายรูปเช็คอินกับคนละร้อยคาแรคเตอร์ตัวบอดี้การ์ดของลีตัวเนี้ยในบ้านเราเนี้ยคือพูดยังไงดีจะบอกว่าแทบจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเฟยวันที่จะติดต่อเฟยก็คือเฟยมีบทนี้นะแบ็คกราวด์ตัวละครเป็นอย่างนี้แต่แกต้องใส่สูทใส่แว่นดำตลอดเวลานะคือเฟยก็โอเคพี่ผมนึกออกเลยว่าผมจะดีไซน์ตัวละครตัวนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จริงๆเป็นตัวละครที่พูดน้อยแต่พูดน้อยแล้วออกมาแค่ยืนเฉยๆก็น่ารักแล้วเฟยถ่ายทอดตัวละครนี้ได้น่ารักมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่พูดทีมงานทุกคนหรือว่าที่อยู่ในหน้าเซตเนี่ยก็จะบอกว่าตัวละครตัวนี้น่ารักจริงๆแค่ยืนเฉยๆไม่มีบทพูดก็น่ารักแล้วกันบ้านของเฟยก็คือให้เฟยไปเข้าคาแรคเตอร์ของภูซึ่งเหมือนกันของภูก็คือเป็นคนอายุแต่แสดงออกมาแบบเป็นเด็กเนี่ยคือสิ่งที่เฟยจะต้องหาจุดให้เจอ
ตอนแรกก็มีการจูนกันหลายอย่างเหมือนกันค่ะว่าต้องแบบนี้ไหมแบบนี้พอหรือยังเฮ้ยแบบนี้ขึ้นมาหรือยังเอาประมาณนี้นะแล้วสุดท้ายพอหาเจอปุ๊บน่ารักเลยคืออายุของมีภูเนี่ยมันอายุเยอะที่สุดในเรื่องครับก็คือแก่สุดเลยในเรื่องก็คือ35ขึ้นไปอะไรเงี้ยซึ่งก็ต่างกับเฟิร์นค่อนข้างเยอะหน้าเราไม่ค่อยมีปัญหาแล้วหน้าเราแก่อยู่แล้วนะแต่ว่าคือเราก็ยังเล่นเป็นเด็กได้อะเราก็ยังรู้สึกว่าข้างในเรายังเป็นเด็กอยู่ก็มันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวจริงภูมีครอบครัวมีลูกสาว1 คนซึ่งก็คือน้องอันดาคนก็จะงงว่าคนอย่างภูมันมีครอบครัวได้ไงวะไปดูในเรื่องเป็นเรื่องแรกที่เล่นแล้วมีลูกอ่ะสวัสดีค่ะน้องอนากุลธีรายอดช่างนะคะรับบทเป็นพิกเลตค่ะเป็นลูกของพ่อหมีภูค่ะหรือว่าพี่เฟยนั่นเองค่ะคาแรคเตอร์ของตัวนี้นะคะจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างร่าเริงสดใสแล้วก็ดูเป็นเด็กที่ดูฉลาดทุกคนเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยตัวสุดท้ายก็เป็นปลื้มนะครับกระทิงนักมวยหล่อคนนี้ก็เราเคยเห็นปลื้มที่มีบอดี้ที่สวยงามช่วงที่ปลื้มออกกำลังกายฟิตๆก็บอกว่าปลื้มเรื่องนี้เป็นนักมวยว่ะปลื้มสนใจไหมปลื้มบอกว่าได้พี่เดี๋ยวมาผมไปฟิตกลับมาให้แล้วก็เรื่องนี้เราก็จะได้เห็นปลื้มในแบบที่ไม่เคยเห็นก็คือในบทบาทของนักมวยความยากของมันก็คือผมในเรื่องต้องชกกับนักมวยแล้วก็ชกกับพี่วิกเตอร์ซึ่งเขาก็เป็นนักมวยอยู่แล้วแหละแล้วผมคือนักแบดอะคือการยืนก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคือเวลาผมเล่นแบดถ้าผมถนัดซ้ายมันต้องใช้ขาซ้ายนำแล้วนักมวยถ้าถนัดขวาก็เอาขาซ้ายนำแต่ผมถนัดซ้ายนักมวยต้องเอาขาขวานำต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าหมัดซ้ายเวลาต่อยไปมันจะได้แรงๆใช่ไหมเวลาแบบบิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมตีแบดมามันต้องเท้าซ้ายนำแล้วผมก็แบบแรกๆไปเรียนผมก็รู้สึกว่าแบบมันยากจังเลยเพราะเราจะติดเท้าซ้ายเราจะขึ้นมาตลอดเพราะเราเล่นกีฬาชนิดอื่นมาก่อนอะไรเงี้ยปื้มในเรื่องก็คือเป็นนักมวยดาวรุ่งใช่ไหมคะคราวนี้เขาก็เลยจะต้องมีสกิลทางด้านมวยเรามีให้ไปเรียน8 ครั้งจริงๆปอนก็ไปดูด้วยนะก็คือไปนั่งดูน้องครั้งแรกครั้ง1ครั้ง2ก็อย่างปกติพอครั้งที่3นี่เก่งแล้วเขาอยากให้คนดูได้เห็นและได้เชื่อจริงๆว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นกระทิงจริงๆเขาเป็นกระทิงจริงๆอะค่ะก็ในเรื่องนี้ก็ไปเรียนทำขนมนะครับกับพี่แม็กนะครับหรือเชฟแม็กนะครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆสำหรับผมสำหรับคนที่ไม่เคยแบบหยิบจับอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรเลยนอกจากกินในจานอย่างเดียวอะไรเงี้ยอันนี้ต้องไปทำเองมันก็เป็นอะไรที่ผมแบบว่าหยิบจับอะไรไม่ถูกเลยคือเก้ๆกังๆไปหมดอะไรเงี้ยพอไปทำก้อนนี้ก่อนแล้วก็มาทำก้อนนี้อยู่แล้วก้อนนี้ใช่ก้อนนี้แล้วก็มาก็เรา2ก้อนนี้รวมกันค่อยก้อนสุดท้ายทีนี้พอ4คนตอนแรกเราก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าแล้ว4คนนี้เคมีมันจะเป็นยังไงนะจนแบบพอได้จับมาฟิตติ้งพอได้มารวมกันพอได้ลองถ่ายทำจริงๆปรากฏว่ามันเป็นเคมีที่ดีมากคือเราจับ4คนนี้ไปอยู่ตรงไหน4คนนี้ก็จะทำให้ซีนนั้นมันพิเศษขึ้นมาได้โดยที่โอเคเรื่องนี้ไม่ต้องเข้มข้นเลยแต่มี4คนนี้อยู่ในจอคือมันจะมีคาลิสมาแล้วมันก็มีเคมีบางอย่างที่มันชวนให้เรามองมากๆแล้วมันก็ทำให้ร้านขนมร้านนี้ดูเป็นร้านที่แบบมี value มากทุกคนแบบร้านนี้อยู่ตรงไหนอยากไปมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนั้นนะครับอาจจะคิดว่าในร้านขนมร้านนี้จะมีแต่เรื่องราวน่ารักจริงๆแล้วมันจะมีปมปัญหาที่ชวนติดตามอีกนั่นก็คือว่าเมื่อมันเกิดเหตุฆาตกรรมลักพาตัวเด็กที่อยู่ในละแวกนั้นและผู้ต้องสงสัยก็ดันกลายเป็น4คนที่อยู่ในร้านจะเกิดอะไรขึ้นและ4คนนี้จะใช่ผู้ต้องสงสัยตัวจริงหรือเป็นฆาตกรตัวจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปลุ้นแล้วก็ไปติดตามกันครับอีกตัวละครหนึ่งก็คือโมเน่รับบทโดยเจมี่นะคะโมเน่คือนักข่าวออนไลน์ชื่อเพจเผือกแน่โมเน่เข้ามามีส่วนร่วมกับร้านนี้จากการที่เขาเข้ามาสืบเรื่องคดีลักพาตัวค่ะสวัสดีค่ะชื่อเจมี่จุฑาภิษอินจันทร์นะคะรับบทเป็นโมเน่ในเรื่องเบเกอร์บอยค่ะโมเน่เป็นนักข่าวที่ตามหาแบบความจริงต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันมีคดีเด็กหายคดีหนึ่งที่ในจุดเกิดเหตุเนี่ยมีซองขนมของร้านสวีทเดย์ตกอยู่ปุ๊บมันก็เลยทำให้โมเน่เนี่ยสงสัยแล้วก็เลยต้องเข้ามาหาความจริงที่ร้านสวีทเดย์ค่ะเมื่อคืนนี้เราพบศพเด็กที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อหลายวันก่อนนะครับตำรวจพบว่ามีห่อขนมตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นขนมของร้านนี้ ซึ่งในวันถัดมาเนี่ยร้าน Sweet Day ได้เปิดให้บริการวันแรก คือฉันไปค้นดูข่าวเมื่อ 20 ปีก่อนนะคะ คดีนี้มีเด็กคนหนึ่งรอดชีวิต หรือว่า